จอดเรืออยู่ฐานเนื้อเมืองพิษณุโลกยืนใจหาอยู่ใต้ต้นโศกพระทุ่งพอตีเมื่อตอนพี่มามาเองทั้งต้นฉบับและพี่สาวเพราะว่าเพลงคอยพี่ที่พิษณุโลกเพลงนี้เป็นของจูนชวนชื่นครับที่ควงคู่ขึ้นเวทีพร้อมกับจอยชวนชื่นซึ่งไม่ได้จับไมค์ร้องเพลงมาเป็น10ปีแล้วงานนี้ก็เพื่อพ่อดมชวนชื่นเลยต้องฝึกร้องซ้อมกันใหม่ด้วยเพลงนี้มีความหมายเป็นเพลงลูกทุ่งที่พ่อดมแต่งขึ้นให้กับลูกสาวร้องแก้กับเพลงดังพิษรักพิษณุโลกจากฝีมือพ่อดมเหมือนกันครับและยังมีอีกหลายบทเพลงดังจากปลายปากกาของศิลปินตลกในตำนานเตรียมมาร้องบนเวทีสารพันลั่นทุ่งบางเขนโดยทายาทถึง5คนนอกจากจอยชวนชื่นจูนชวนชื่นก็ยังมีจิ้มชวนชื่นที่จำดีเทลรายละเอียดเพลงพ่อดมได้ทุกเม็ดเพราะบางครั้งก็มาร้องใหม่จนผิดเพี้ยนกันไปจนถึงหลุยชวนชื่นและรุ่นใหญ่สุดก็คือวัดชวนชื่นที่เคยเล่นดนตรีให้อยู่เบื้องหลังเพลงดังของพ่อดมทั้งนั้นประกาศชัดว่าหลังจากนี้ขอรวบรวมผลงานเก็บเอาไว้ให้ลูกหลานครับมันเยอะมากเลยพ่อทั้งแต่งทั้งอเลนจากบางเพลงเนี่ยพ่อเขาอเลนหรือว่าแม้ที่เขาแต่งที่ดังไปแล้วอย่างเงี้ยพ่อเขาจะไม่มีไม่ได้เขียนลายเซ็นตัวเองว่าตัวเองเป็นคนแต่งตัวเองเป็นคนอเลนประมาณนี้แหละใจดำใจดำใจดำน่าดูร้องเพลงก็ว่าสนุกแล้วเพราะว่าแต่ละคนเสียงดีดีกรีนักแสดงลิเกทั้งนั้นเรื่องเล่าเรื่องเมายังมันกว่าครับเพราะว่ารวมสมาชิกตลกแถวหน้าบ้านชวนชื่นเอาไว้ได้ถึง5คนทั้งทีแต่ละคนก็ปล่อยหมัดเด็ดไม่ยั้งเพราะว่ากว่าจะรวมตัวออกทีวีพร้อมกันได้ก็มีไม่บ่อยเตรียมรับมือกับมุกฮาๆและคราบน้ำตาของสัมพันธ์ครอบครัวได้บ่าย 3:00 น.วันนี้สารพันลั่นทุ่งบางเขนแต่กลับมีเว